เถอะมันต้องแล้วหมาที่มันจะใจดีแบบนั่นมันก็มีน้อยด้วยนะ ตัก ไว้ทำไมไว้เดี๋ยวอ่ะพอไม่เอาพอ อย่าไปจิ้มเขานะ จะไปโดนหน้าเขานะไปลูกหมอตรวจ เนี่ยเขาชอบมาตรวจเนี่ย เขาชอบตรวจชอบไปตรวจอันตรวจ เขารอในรถเรามาตรวจเนาะ เดี๋ยวน้ำตาลก็จะกลับแล้วสิน้ำตาลจะกลับแล้วไม่พาไปเล่นน้ำตาล อย่าอุ้ม